กาลครั้งหนึ่งมีครอบครัวหนึ่งปลูกบ้านอาศัยอยู่ที่ชายป่าซึ่งห่างไกลจากหมู่บ้านผู้คนเหตุที่พวกเขาไปอาศัยอยู่ห่างไกลจากชาวบ้านนั้นก็เป็นเพราะเมื่อครั้งที่เขาทั้งสองคนมีลูกเด็กชายที่ภรรยาคลอดออกมานั้นมีปานดำเกือบทั้งใบหน้าและตามแขนขาเกือบทั้งตัวแม้เด็กน้อยจะมีอวัยวะครบถ้วนสมบูรณ์และมีสติปัญญาที่ฉลาดเฉลียวแต่เพราะปานดำที่มีอยู่มากมายบนร่างกายนั้นก็ทำให้เด็กน้อยเป็นที่รังเกียจและถูกล้อเลียนจากเพื่อนในวัยเดียวกันเสมอพ่อแม่ของเด็กๆพวกนั้นเวลาที่เห็นเด็กน้อยเดินผ่านหน้าบ้านก็จะบอกลูกของตนไม่ให้ไปเล่นด้วยเพราะคิดว่าเขาเป็นเด็กที่จะนำโชคร้ายมาให้เด็กชายมีชื่อว่าทองพ่อและแม่รักเขาดังแก้วตาดวงใจแต่ชื่อทองนี้กลับโดนเพื่อนๆล้อเลียนอยู่เสมอชื่อทองได้ยังไงเอ็งมันต้องชื่อไอ้ทานมีแต่สีดำทั่วทั้งตัวดูสกปรกเหมือนไปคลุกถ่านคุกขี้เถ้ามาเด็กชายที่ดูเหมือนหัวโจกล้อเลียนจากนั้นลูกสมุนอีก 3-4 คนก็พากันร้องล้อเลียนพร้อมๆกันไอ้ทานไอ้ทานเด็กๆพากันรุมล้อเลียนทำให้เด็กชายทองต้องเดินคอตกน้ำตาคลอกลับบ้านเป็นประจำทุกวันบางวันเด็กเกเรพวกนั้นถึงขั้นตามมาที่บ้านแล้วแกล้งเอาขี้ดินขี้โคลนปาใส่กระท่อมการที่ทองถูกเพื่อนๆล้อเลียนรังเกียจและรังแกแบบนี้ก็ทำให้พ่อกับแม่สงสารเขามากทั้งสองเลยตัดสินใจจะย้ายครอบครัวออกไปอยู่ที่ท้ายหมู่บ้านไม่ห่างจากชายป่านักพ่อของทองยึดอาชีพหาของป่าและให้แม่ของทองนำไปขายที่ตลาดของที่เขาหามานั้นก็จะมีพวกไม้ป่าไม้ดอกงามๆที่มีกลิ่นหอมและไม้หอมกับพวกสมุนไพรทำยาทั้งหลายแหล่ดีที่พ่อของทองพอรู้หนังสือบ้างเขาจึงได้สอนให้ลูกอ่านออกเขียนได้ด้วยตัวเองไม่ต้องไปเรียนที่วัดให้โดนเพื่อนๆล้อหรือรังแกได้อีกเวลาผ่านไปทองก็เติบโตเป็นหนุ่มเขาเป็นชายหนุ่มที่มีรูปร่างสูงใหญ่พูดจาสุภาพเรียบร้อยเพราะพ่อกับแม่สอนเขามาอย่างดีชายหนุ่มไม่เคยนึกโกรธหรือแค้นเคืองพวกเพื่อนๆในวัยเด็กที่เคยรังแกเขาและตอนนี้เขาก็ได้เข้าป่าแทนพ่อของเขาที่อายุมากแล้วและเริ่มมีอาการขาไม่ดีเดินไม่ค่อยถนัดนักทองชอบเข้าไปหาของป่าเพราะการอยู่ในป่าทำให้เขามีความสุขไม่ต้องเจอกับผู้คนที่มองเขาเป็นเหมือนตัวประหลาดทุกครั้งที่ต้องเข้าไปในตัวเมืองหรือในหมู่บ้านเขาจะต้องใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวและคลุมหัวแทบจะมิดชิดเพื่อไม่ให้ใครได้เห็นปานดำทั่วตัวของเขาชายหนุ่มไม่ได้อายกับรูปลักษณ์ของตัวเองแต่เขาก็ไม่อยากได้ยินคำล้อเลียนที่น่าเจ็บปวดนั้นอีกทองดูแลปรนนิบัติพ่อกับแม่เป็นอย่างดีจนกระทั่งจู่ๆพ่อของเขาก็ล้มป่วยลงไม่มีเรี่ยวแรงที่จะทำอะไรได้แต่นอนอยู่บนแคร่เท่านั้นเขาจึงต้องรับหน้าที่หาของป่าไปขายด้วยตัวเองโดยให้แม่อยู่บ้านคอยดูแลพ่อและทุกครั้งที่เข้าไปในเมืองเพื่อไปขายของเขาก็ต้องปกปิดร่างกายให้มิดชิดเหมือนเคยจนเมื่อขายของหมดเงินที่ได้มาจากการขายของป่านั้นก็ไม่มากมายนักและชายหนุ่มก็ใช้มันหมดไปกับค่ายารักษาพ่อในวันหนึ่งขณะที่เขากำลังจะเดินกลับบ้านหลังจากไปขายของในเมืองเขาก็เห็นว่ามีนกตัวหนึ่งนอนอยู่ริมทางใต้ต้นไม้ใหญ่เขารีบเดินเข้าไปดูก็เห็นว่ามันได้รับบาดเจ็บที่ปีกเหมือนถูกใครยิงมาทองล้วงเอายาสมุนไพรในย่ามของเขามาทาให้กับมันและจับมันขึ้นไปไว้บนต้นไม้กันไม่ให้มันถูกสัตว์อื่นเอาไปกินเดี๋ยวแกก็หายแล้วนะเจ้านกน้อยทองเอ่ยกับมันแล้วก็ปีนลงต้นไม้จากนั้นก็ออกเดินต่อเพื่อจะกลับบ้านชายหนุ่มเดินมาไม่ไกลนักก็เจอกับหญิงชราคนหนึ่งนั่งกุมขาตัวเองอยู่ที่บริเวณข้างทางเดินนั้นทองเห็นว่าหญิงคนนี้วัยน่าจะใกล้เคียงกับพ่อแม่ของเขาเลยรีบเดินเข้าไปหาเพ
ราะนึกถึงว่าหากเป็นพ่อแม่ของเขามานั่งอยู่กลางหนทางไกลที่ไม่มีผู้คนเช่นนี้ทั้งสองก็คงจะลำบากไม่น้อยยายเป็นอะไรทำไมมานั่งกุมแข้งกุมขาอยู่ตรงนี้พ่อหนุ่มช่วยยายหน่อยเถอะยายเจ็บขาเหลือเกินไม่รู้เป็นอะไรจู่ๆมันก็เจ็บขาจนเดินไม่ได้แต่นั่งอยู่ตรงเนี้ยมานานแล้วตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นย่ำเนี่ยไม่มีใครผ่านไปผ่านมาสักคนข้าวปลายายก็ไม่ได้กินเลยพ่อหนุ่มพอจะมีอะไรให้ยายกินบ้างไหมยายหิวไส้จะขาดอยู่แล้วพอได้ฟังคำยายแล้วเขาก็นึกถึงห่อข้าวที่ตนเองซื้อมาจากตลาดเพื่อนำกลับไปฝากพ่อกับแม่แต่พอเห็นว่ายายอดข้าวมาทั้งวันเขาจึงปลดย่ามแล้วหยิบห่อใบตองออกมาแกะเพื่อให้ยายได้กินยายรับห่อข้าวมาแล้วก็กินอย่างหิวโหยก่อนจะเอ่ยขอบอกขอบใจเขายกใหญ่ขอบใจนะพ่อหนุ่มว่าแต่บ้านยายอยู่ตรงไหนล่ะเดี๋ยวฉันจะพายายไปส่งบ้านเองแล้วนี่ยายมียารักษาตัวไหมถ้าไม่มีฉันจะแบ่งยาให้ยายเอาไว้รักษาตัวนะเพราะฉันเพิ่งไปจ่ายยามาสำหรับต้มให้พ่อกินนะจ๊ะพ่อฉันก็มีอาการเจ็บขาเดินไม่ไหวเหมือนยายนี่แหละทองเอ่ยถามและเมื่อได้รับคำตอบว่าบ้านยายอยู่ที่ไหนเขาก็ประคองตัวยายขึ้นและเดินตรงไปยังบ้านของยายไม่นานนักเขาก็เดินมาถึงกระท่อมหลังเล็กริมลำธารมีต้นไม้ใหญ่ให้เงาร่มรื่นเย็นสบายน่าอยู่อาศัยแต่แปลกที่เขาไม่เคยเห็นว่ามีบ้านใครอยู่ตรงนี้มาก่อนแต่ชายหนุ่มก็ไม่นึกสงสัยนานไปกว่านั้นเพราะคิดว่าบางทีเขาอาจจะไม่ทันมองให้ดีเท่านั้นเองและยายก็บอกให้เขาพาไปส่งที่ในกระท่อมแล้วให้ยายนั่งลงบนแคร่ภายในกระท่อมของยายแม้จะเล็กแต่ก็สะอาดสะอ้านน่าอยู่ยายอยู่คนเดียวแบบนี้แล้วขาก็เจ็บยายคงจะลำบากน่าดูนะชายหนุ่มเอ่ยเมื่อหันไปมองรอบๆและไม่เห็นวี่แววว่าจะมีใครอยู่ที่กระท่อมนี้ร่วมกับยายปกติยายก็แข็งแรงดีแต่วันนี้ไม่รู้เป็นอะไรจู่ๆมันก็เจ็บขาจนเป็นอย่างที่เห็นนั่นแหละเดี๋ยวพอได้กินยาที่พ่อหนุ่มให้มายายก็คงจะดีขึ้นเอาอย่างนี้ดีกว่านะยายเดี๋ยวฉันจะไปหาตัดไม้มาทำไม้เท้าให้ไว้ใช้พยุงตัวเวลาที่จะเดินไปไหนมาไหนแล้วก็จะหุงหาข้าวปลากับต้มยาสมุนไพรนี้ไว้ให้ยายด้วยก็แล้วกันชายหนุ่มเอ่ยอาสาจากนั้นก็ออกไปตัดไม้ไผ่ขนาดพอเหมาะมือและความยาวกำลังดีมาวางไว้ให้ยายก่อนจะเดินไปที่ครัวของยายแล้วจัดการหุงหาอาหารเขาเห็นว่ายายมีปลาแห้งแขวนตากเอาไว้จึงเอามาต้มให้ยายไว้กินกับข้าวในมื้อถัดไปจากนั้นก็นำยาสมุนไพรไปต้มในหม้อดินเผาเมื่อทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยเขาก็นำยาใส่ถ้วยให้ยายรอจนยายกินเสร็จเขาก็จัดการเก็บให้และเอ่ยขอตัวลากลับบ้านพ่อหนุ่มเป็นคนดีจริงๆพ่อกับแม่คงจะรักและภูมิใจในตัวพ่อหนุ่มมากนะขอให้เจริญเจริญนะพ่อคุณยายอวยชัยให้พรเขาเสียมากมายชายหนุ่มยกมือรับพรจากยายจากนั้นก็เดินกลับบ้านไปเมื่อไปถึงบ้านเขาก็ต้องมาหุงหาข้าวปลาอาหารให้พ่อกับแม่เพราะข้าวห่อที่เตรียมมาฝากพ่อกับแม่นั้นเขาได้ให้ยายกินระหว่างทางไปแล้วและเขาก็เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้แม่ฟังดีแล้วที่ลูกช่วยเหลือยายเพราะแกอยู่คนเดียวลูกหลานไม่มีแกคงจะลำบากน่าดูนะวันไหนพอมีเวลาก็แวะไปดูแกหน่อยนะลูกแม่ของชายหนุ่มเอ่ยชื่นชมในสิ่งที่เขาทำอีก2 วันต่อมาชายหนุ่มก็แวะไปเยี่ยมหายายที่กระท่อมและพบว่าอาการของยายดีขึ้นมากแล้วเมื่อเห็นว่าอาการของยายไม่น่าเป็นห่วงเขาก็จะลากลับเพราะจะเข้าไปหาของป่ามาขายเหมือนเคยนี่พ่อหนุ่มยายมีอะไรจะให้ยายเอ่ยพร้อมกับยื่นห่อผ้าให้เขาเมื่อชายหนุ่มรับมาแล้วแกะห่อผ้าดู
ก็เห็นว่าเป็นเปลือกไม้ยาวเท่าฝ่ามืออย่าคิดว่ามันเป็นแค่เปลือกไม้ชูนะนี่น่ะมันเป็นของวิเศษที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายของยายให้ตกทอดกันมาหลายรุ่นแล้วมันเป็นเปลือกไม้วิเศษแค่เราแบ่งมันเอาไปต้มเป็นยาไม่ว่าเป็นโรคอะไรก็หายได้พอยายบอกอย่างนั้นชายหนุ่มก็คิดว่าบางทีที่อาการของยายหายดีอาจจะเป็นเพราะเปลือกไม้วิเศษนี้ก็เป็นได้แต่มันเป็นของตระกูลยายให้ฉันมาแบบนี้จะดีหรือไม่เป็นไรดอกยายอายุเยอะแล้วไม่มีลูกหลานเก็บไว้มันก็จะตายไปกับยายเท่านั้นพ่อหนุ่มเก็บเอาไว้เถอะมันจะทำให้ชีวิตของเจ้ากับพ่อแม่ดีขึ้นได้มันจะเปลี่ยนชะตาชีวิตของเจ้าไปตลอดกาลแต่เจ้าต้องออกเดินทางไปทางทิศตะวันออกนะที่นั่นจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นอ้ออย่าลืมแบ่งไปต้มเป็นยาให้พ่อกินนะที่สำคัญยายอยากให้พ่อหนุ่มได้กินยานั้นด้วยยายเอ่ยกำชับก่อนจะบอกให้เขารีบกลับไปที่บ้านและจัดการแบ่งเปลือกไม้มาต้มทำยาเสียก่อนชายหนุ่มรีบทำตามที่ยายบอกเขาไหว้ลายายจากนั้นก็เดินกลับบ้านไปเมื่อกลับมาถึงบ้านเขาก็แบ่งเปลือกไม้มาต้มทำยาให้พ่อและเล่าเรื่องทุกอย่างให้พ่อกับแม่ฟังวันรุ่งขึ้นอาการเจ็บขาและหมดเรี่ยวแรงของพ่อก็หายดีเหมือนปลิดทิ้งทำให้ทั้ง3 คนพ่อแม่ลูกเชื่อมั่นว่ามันเป็นของวิเศษจริงๆและทั้งพ่อกับแม่ก็บอกให้เขาออกเดินทางเหมือนอย่างที่ยายบอกทองกราบลาพ่อกับแม่เขานำห่อผ้าและห่อข้าวเล็กน้อยใส่ย่ามสะพายขึ้นหลังโดยไม่ลืมที่จะพกเปลือกไม้วิเศษไปด้วยเขายังคงใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวและโพกผ้าคลุมหน้าไว้เหมือนเดิมเมื่อเดินทางมาถึงในตลาดก็ได้ข่าวว่าขบวนพ่อค้าเร่กำลังจะออกจากเมืองนี้เพื่อไปทำการค้าที่อีกเมืองทางทิศตะวันออกเขาจึงขอติดตามไปด้วยโดยอาศัยช่วยงานในกองคาราวานพ่อค้าเพื่อแลกกับข้าวปลาอาหารในการเดินทางนั้นกินเวลารอนแรมร่วมเดือนในที่สุดเขาก็มาถึงเมืองใหญ่ที่มีพ่อค้าจากแว่นแคว้นต่างๆมาทำการค้าขายมากมายผู้คนออกมาซื้อสินค้าจากต่างเมืองกันอย่างคึกคักนับเป็นเมืองที่มีชีวิตชีวาและมีความรุ่งเรืองมากชายหนุ่มกำลังมองหาลู่ทางในการทำมาหากินอยู่ในย่านการค้านั้นแล้วเขาก็ได้ยินเสียงผู้คนเป่าประกาศว่าเจ้าเมืองกำลังมองหาหมอวิเศษเพื่อไปรักษาลูกสาวของเขาเพราะลูกสาวของเจ้าเมืองป่วยด้วยโรคประหลาดนอนหลับสนิทไม่ยอมตื่นมาเป็นเวลานับเดือนแล้วหากใครรักษาลูกสาวของเขาได้เจ้าเมืองจะแบ่งสมบัติมอบให้และจะยกลูกสาวให้แต่งงานด้วยหากคนรักษานั้นเป็นชายหนุ่มแต่ถ้าเป็นชายสูงวัยหรือเป็นหญิงสาวก็จะยกสมบัติของเจ้าเมืองให้ครึ่งหนึ่งทองเห็นว่ามีคนสมัครไปรักษาโรคให้หญิงสาวมากมายหลายคนเขาเลยเดินไปสมัครด้วยเมื่อคนของเจ้าเมืองไล่เรียงสอบถามชื่อว่าเป็นใครมาจากไหนจนมาถึงทองเขาก็บอกให้ชายหนุ่มปลดผ้าโพกหน้าออกพอเห็นว่าหน้าของเขามีปานดำจนเกือบทั้งใบหน้าพวกเขาเหล่านั้นก็ทำสีหน้ารังเกียจจะออกปากไล่เขาไปเสียแต่หัวหน้าของคนกลุ่มนั้นได้ห้ามเอาไว้อย่าไล่เขานะให้เขาได้ลองรักษาคุณหนูเสียก่อนถ้าพวกเจ้าไล่เขาไปอาจจะเป็นการตัดโอกาสการรอดชีวิตของคุณหนูได้ทองนึกดีใจที่ยังมีคนที่มีใจเป็นธรรมและไม่มองคนที่หน้าตาเหลืออยู่บ้างชายหนุ่มจึงนึกขอบใจเขาและตั้งใจว่าหากเขาได้ดิบได้ดีเขาจะตอบแทนหัวหน้าคนงานคนนี้อย่างแน่นอนเมื่อหมออาสาแต่ละคนเดินทางมาถึงคฤหาสน์ของเจ้าเมืองต่างก็เข้าพำนักที่กระโจมที่ท่านเจ้าเมืองสั่งให้คนงานจัดเตรียมเอาไว้ให้จากนั้นแต่ละคนก็ได้เข้าไปรักษาอาการของลูกสาวเจ้าเมืองวันละคนแต่ไม่มีใครสามารถรักษาหญิงสาวได้เลยจนกระทั่งมาถึงคิวของทอง
ชายหนุ่มสั่งให้คนงานติดเตาและเตรียมหม้อต้มยาให้เขา จากนั้นเขาก็จัดการต้มยาโดยไม่ให้ใครเห็นว่าเขาใส่สิ่งใดลงไป เมื่อปรุงยาเสร็จแล้วเขาก็บรรจุยาใส่ขวดที่มีจุกปิดเรียบร้อยแล้วเข้าไปดูอาการของลูกสาวเจ้าเมืองพร้อมกับคนงานหญิงอีก 2-3 คนทองตื่นตะลึงกับคฤหาสน์หลังงามของท่านเจ้าเมืองที่ล้วนประดับประดาด้วยเครื่องทองของมีค่าและเมื่อไปถึงในห้องนอนของหญิงสาวเขาก็ต้องตกตะลึงกับความงามของเธอมากกว่าที่เขาตะลึงกับความงามของคฤหาสน์เสียอีกเมื่อตั้งสติได้ทองก็บอกให้คนงานหญิง 2-3 คนช่วยกันพยุงตัวหญิงสาวให้นั่งแล้วเขาก็กรอกยาให้เธอเพียงไม่ถึงครึ่งชั่วยามหญิงสาวก็ได้สติและลืมตาตื่นขึ้นมาคนงานต่างพากันดีใจรีบออกไปบอกผู้คนในคฤหาสน์รวมถึงเจ้าเมืองว่าลูกสาวของท่านฟื้นแล้วเสียงประโคมดนตรีดังขึ้นเป็นการประกาศให้ผู้คนรู้ว่าบัดนี้ลูกสาวเจ้าเมืองหายป่วยจากอาการประหลาดแล้วและคนที่รักษาหญิงสาวก็คือชายหนุ่มต่างเมืองที่มีชื่อว่าทองเจ้าเมืองเข้ามาขอบอกขอบใจทองอย่างมากมายที่เขารักษาลูกสาวจนหายดีเขาขอให้ทองเปิดผ้าโพกหน้าออกและเมื่อเขาเปิดผ้าออกทุกคนก็เห็นว่าเขามีปานดำจนเต็มใบหน้าไม่เพียงเท่านั้นชายหนุ่มยังเปิดเผยให้ดูอีกว่าเขามีปานเช่นนี้เกือบทั่วทั้งตัวหลายคนส่งเสียงอื้ออึงบางคนเบนหน้าหนีเพราะความรังเกียจมีเพียงหญิงสาวเท่านั้นที่นิ่งเฉยเมื่อคนรับใช้คนสนิทมากระซิบบอกว่าท่านเจ้าเมืองเคยพูดว่าจะให้หญิงสาวแต่งงานกับคนที่รักษาเธอหายฝ่ายเจ้าเมืองก็อยากจะกลับคำพูดนั้นเสียเพราะสงสารลูกสาวที่ต้องมาแต่งงานกับชายอัปลักษณ์คนนี้แต่ลูกสาวของเขากลับยืนยันว่าจะทำตามคำพูดของพ่อเพราะไม่อยากให้พ่อต้องกลายเป็นคนกลับกรอกไม่ทำตามคำพูดที่เปล่าประกาศเอาไว้เมื่อยิ่งใกล้วันแต่งงานเข้ามาเจ้าเมืองก็ยิ่งร้อนใจเพราะสงสารลูกสาวและอับอายที่จะมีลูกเขยเป็นชายหนุ่มอัปลักษณ์สุดท้ายเขาก็วางแผนจะฆ่าชายหนุ่มเสียให้ตายโดยสั่งให้คนสนิทไปนำเอางูพิษที่ร้ายที่สุดมาให้เขาจะแกล้งนำมันไปมอบเป็นของขวัญให้กับว่าที่ลูกเขยเมื่อได้งูพิษมาแล้วก็ให้ผู้เชี่ยวชาญด้านอสรพิษจับมันเอาไปไว้ในหีบและเรียกทองให้เข้ามาพบพอทองเข้ามาพบท่านเจ้าเมืองก็เรียกให้เข้ามาใกล้ๆโดยบอกว่ามีของขวัญจะมอบให้เป็นพิเศษเมื่อทองเข้ามาหาเจ้าเมืองก็เปิดหีบออกหมายให้งูพุ่งตัวไปฉกชายหนุ่มทว่างูกลับเอี้ยวตัวมาฉกที่เจ้าเมืองทันทีเจ้าเมืองร้องโวยวายและสะบัดงูจนพ้นตัวไปแต่ไม่นานนักเขาก็มีอาการหน้ามืดวิงเวียนและล้มหมดสติลงไปเพราะพิษของงูทุกคนในที่นั้นต่างพากันตกใจร้องโวยวายลูกสาวเจ้าเมืองที่รีบวิ่งเข้ามาดูอาการของพ่อก็บอกให้ทองช่วยรักษาพ่อของนางทองรีบต้มยาทันทีแล้วก็นำมาให้เจ้าเมืองกินไม่นานนักเจ้าเมืองก็ฟื้นคืนสติการที่เจ้าเมืองต้องเกือบตายในครั้งนี้ทำให้เขาไม่กล้าคิดที่จะทำผิดอีกแล้วเขาเอ่ยขอโทษทองที่คิดร้ายวางแผนจะให้ชายหนุ่มตายเพราะงูพิษและหลังจากนั้นเจ้าเมืองก็ยอมให้ทองแต่งงานกับลูกสาวของเขาแต่โดยดีโดยจัดงานอย่างใหญ่โตและส่งคนไปรับพ่อกับแม่ของทองมาร่วมงานด้วยในงานนี้มีแต่คนอยากจะเห็นหน้าลูกเขยของเจ้าเมืองว่าเขาจะมีหน้าตาอัปลักษณ์มีแต่ปานดำทั้งหน้าตาและทั้งตัวจริงดังที่เขาพากันร่ำลือหรือไม่แต่ปรากฏว่าเมื่อถึงตอนทำพิธีแต่งงานเจ้าบ่าวกลับมีหน้าตาหล่อเหลาผิวพรรณเหมือนคนทั่วไปไม่ได้มีปานดำอย่างที่พากันร่ำลือเลยสักนิดแม้แต่เจ้าสาวของเขาก็ยังอดแปลกใจไม่ได้เพราะวันแรกที่นางฟื้นคืนสติขึ้นมาเห็นเขาทองก็ยังมีปานดำแทบทั้งใบหน้าอยู่ความจริงปานพวกนี้หายไปตั้งแต่พี่ได้รับยาวิเศษมาจากยายแล้วล่ะแต่ที่แอบทาสีดำให้เหมือนยังมีปาน
ก็เพราะอยากจะรู้ว่าผู้คนจะยอมรับเจ้าทองคนนี้ในแบบเดิมที่มีปานดำอัปลักษณ์ได้หรือไม่ ทั้งที่พี่สามารถช่วยเหลือชีวิตพวกเขาได้แม้จะอยู่ในรูปร่างหน้าตาแบบใดก็ตามพี่ต้องขอบใจเจ้าและพ่อของเจ้ามากนะที่ในที่สุดก็สามารถยอมรับตัวตนของพี่ได้ทองเล่าเรื่องทั้งหมดให้เจ้าสาวของเขาได้ฟังและได้เล่าให้พ่อแม่ของเขากับเจ้าเมืองได้ฟังด้วยหลังแต่งงานทองก็ได้ช่วยเจ้าเมืองดูแลประชาชนในเมืองแห่งนั้นต่อไปด้วยจิตใจที่ดีและมีเมตตาแม้ว่าต่อมายาวิเศษนั้นจะหมดไปแล้วแต่เขาก็ยังให้ความช่วยเหลือผู้คนที่เดือดร้อนที่มาขอพึ่งพิงอยู่เสมอมิได้ขาดทำให้ผู้คนเคารพนับถือเขามากไม่ต่างจากเจ้าเมืองเลยสักนิดทองเคยให้คนงานไปตามหายายที่กระท่อมหลังเล็กริมลำธารในบ้านเมืองที่เขาเคยอาศัยอยู่แต่ก็ไม่มีใครเคยเห็นกระท่อมหลังนั้นหรือยายคนนั้นเลยทองจึงคิดว่ายายคงเป็นผู้วิเศษที่มาช่วยเหลือเขาเป็นแน่แท้ดังนั้นเขาเลยตั้งใจเอาไว้ว่าจะช่วยเหลือผู้คนเช่นเดียวกับที่เขาเคยได้รับความช่วยเหลือมาเช่นกัน